雨水冷洗情不會淡，猛風再吹而不散。愁雲和月之間也不孤單，你足已傾城的兩眼，教花與草還璀璨。然而眉目彷彿飄散，有一絲慨嘆。流水透折出我倆，沿路滿布風霜也雪亮。天空灰暗，愛得到了驚訝。世間什麼愛叫純潔？你今年花陣似紅蝴蝶，飽經挫折，傷口淌血都不知會磨滅。世間什麼愛叫純潔？主宰絕望仍力竭。留守最尾一起，踏qua力竭。นางใส่ร้ายว่าป้าชิงขโมยของ ตอนนี้ป้าชิงอยู่ที่ศาลอาจจะถูกโบย นางบอกว่าข้าตัดสินใจแล้ว วันนี้ป้าชิงสองแม่ลูก พรุ่งนี้เป็นเจ้ากับปี้เจิ้ง พรุ่งนี้เรากลับบ้านเกิดกัน ของทุกอย่างที่นี่เราจะไม่เอาไป คนที่นี่เปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่เหมือนเมื่อก่อนแต่มันเป็นศัตรูของข้า ศัตรูตั้งแต่เกิด เพื่อจะรักษาบ้านเจียง เจ้ากับข้าต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ถ้าข้าไม่ตายก็คือเจ้าตาย น้องสี่ข้ากำลังกลับบ้านเกิด พี่เจิ้งสบายดี บาดแผลป้าชิงหายดีแล้ว แต่ว่าต้องมีคนคอยช่วยพยุง ท่านพี่ดีขึ้นไหม รักษาตัวด้วย หน้าที่ดูแลท่านพี่แถมยังรับผิดชอบชิ่งฟงเหนียนอยู่ที่เจ้าแล้ว บ้านเจียง พี่สามจากระยะทางขณะที่ข้าเขียนจดหมายเจ้าคงยังเดินทางอยู่ ท่านพี่ยังไม่ฟื้นแต่ช่วงนี้ท่านขยับนิ้วบ่อยขึ้น อาจจะฟื้นได้จริงๆถ้าท่านฟื้นข้าจะเขียนจดหมายมาบอกข้ากับเสียวอู่สบายดีไม่ต้องห่วงลุงเฉียนบอกว่าบ้านเกิดของเจ้าเริ่มมีลมหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพให้ดีใส่เสื้อผ้าให้อุ่น น้องสี่ข้าต้องเดินทางอีก2 วันข้ากับปี้เจิ้งจะไม่กลับไปอู่ซีอีกข้าขอโทษที่จริงช่วงนี้ข้าก็อยากช่วยท่านพี่ช่วยงานชิ่งฟงเหนียนเหมือนกับเจ้าสุดท้ายข้าก็รู้ว่าตัวข้าไม่มีความกล้าน้องสี่ข้าขอโทษจดหมายถึงพี่สาว พี่สามขณะที่ข้าเขียนจดหมายเจ้าอาจจะถึงบ้านแล้วช่วงนี้ที่อู่ซีจะร้อนอบอ้าวบางทีก็มีตั๊กแตนอยู่บนขอบหน้าต่างลุงเฉียนบอกว่าบางครั้งที่อู่ซีก็จะเป็นแบบนี้บอกว่าข้าไม่ต้องกังวลเจ้าก็ไม่ต้องห่วงข้าฝากคำทักทายปี้เจิ้งชิวหมินกับป้าชิงด้วยน้องสี่พวกเราถึงบ้านแล้วเพื่อนบ้านพี่น้องมาต้อนรับทุกคนมีความสุขได้รับจดหมายของเจ้าด้วย10 ปีที่แล้วอู่ซีเกิดโรคภัยแมลงจิ้งฟงเหนียนเกิดพายุด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นท่านพี่บันทึกไว้เจ้าไปอ่านดูระวังฝูงตั๊กแตนปีเสือเดือน7วันที่18เป็นวันที่โชคร้ายของคนทั้งอู่ซีครึ่งเดือนแล้วอากาศร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนอนตื่นขึ้นมามองเห็นท้องฟ้ามืดมิดเหมือนตอนกลางคืนทุกคนวิ่งออกไปดูเห็นท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีดำดูให้ชัดๆมันไม่ใช่เมฆสีดำแต่เป็นฝูงตั๊กแตนที่มากซะจนปิดฟ้าปิดตะวันยินสิระวังยินสิโกดังใหม่เกือบเสร็จแล้วโกดังเก่าก็จัดเสร็จแล้วท่านเดินดูจะแก้ตรงไหนก็บอกข้าที่กวางตงกับฝูเจี้ยนยังมาไม่ถึงข้าคิดว่าเสร็จทันเดี๋ยวข้าไปเดินดูไม้มาเพิ่มนะ
ช้จิ๋ว ครับ จะไปบ้านซาเมื่อไหร่เหรอ คงจะอีกนานข้าอยากไปเยี่ยมยายสี่ก่อนข้ามาอยู่อูซีนานแล้วข้าไม่ได้กลับไปเยี่ยมนางเลย ก็ดีนะ ไปเยี่ยมยายสี่ฝากคำทักทายด้วย ครับคุณยินสิ หืม มีเรื่องหนึ่งข้าอยากจะเตือนท่าน ช่วงนี้อูซีมีฝูงตั๊กแตนเยอะมาก ใช่แล้ว มันมากขึ้นทุกวันเลย เรื่องตั๊กแตนนับเป็นภัยที่ร้ายแรงมากข้าเคยเจอมาแล้ว ตอนที่อยู่บ้านเกิด ตอนนั้นอากาศเหมือนกับตอนนี้ มันร้อนอบอ้าวมาก เหมือนฝนจะตกแต่ว่าไม่ตก จากนั้น10 กว่าวันฝนจึงตกอย่างหนัก วันนั้นข้ากับยายสี่ออกไปนา เห็นท้องฟ้า มืดดำไปหมด คิดว่าเป็นเมฆดำพอดูชัดๆที่แท้มันไม่ใช่เมฆดำเป็นฝูงตะกแตนเต็มท้องฟ้าน่ากลัวมาก หลังจากฝูงตะกแตนบินผ่านไปที่เหลือคือก้อนหินกับกิ่งไม้พืชไร่ต้นข้าวไม่มีเหลือยายสีต้องชอบแน่ ใช้จิ๋วนี่ข้าว่าจะไปหาเจ้า คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอที่นี่ก็ได้ยินว่าเจ้าออกจากชิ่งฟงเหนียน เพราะเรื่องนั้นหรือเปล่าอ่ะจะถึงออกจากงานอ่ะเอาอุ้ย ดูแลยังจะถามอีกวันที่เกิดเรื่อง ผู้หญิงสี่จะให้ข้าเป็นผู้จัดการข้ากำลังจะเป็นผู้จัดการ3นะ พี่ชายจิ๋วข้าขอโทษ จะไม่ต้องมาขอโทษหรอกถ้าเจ้ารู้สึกผิดต่อข้าก็บอกว่าใครร้องเสียงมาใครเปิดประตูหลังบ้านให้ข้าเข้าไป เฮ้ยข้าบอกแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับข้าไม่รู้จริงๆว่าใคร เจ้าคิดให้ดีๆเขาไม่เพียงให้ร้ายข้าเขาทำร้ายเจ้าด้วยจะต้องรู้จัก เฮ้ยข้าไม่รู้จักจริงๆข้าไม่เคยมีเรื่องกับใครใครจะทำร้ายข้าล่ะ แต่ข้าได้ยินเจ้าพูดว่าคนบ้า ไม่ยอมกลับเหรองั้นก็รีบเข้ามา เอ้ย เจ้ารอผู้ชายอื่นใช่ไหมเพราะว่าเจ้ามันมีชู้ เฮ้ยอย่าพูดบ้าๆนะผู้ชายที่ไหนก็ไม่ได้มีชู้ซะหน่อย ไม่เป็นไร ถ้าข้ารู้ว่าเป็นใคร มันต้องตายอย่างอนาถ เฮ้ยชายจิ๋วดูแลตัวเองด้วยนะเฮ้ย ชิงโหยหยวนให้ถังให้ถังที่นัดพบใหม่ของเรา มันเงียบดีมาก เรานัดกันไม่มีใครรู้ นี่ข้าคิดถึงเจ้ามากโชคดีที่เผิงเกิงไปสู่โจ ไม่งั้นเราคงไม่ได้พบกัน ถึงไม่ไปสู่โจเขาก็ไมีมาหาข้าแล้วเขาคงทิ้งข้าไปแล้วล่ะ เจ้ามีข้าคนเดียวก็พอแล้ว จิงปี้เหวินคืนนั้นเจ้าแกล้งร้องเสียงแมวใช่ไหมเจ้าเปิดประตูหลังบ้านให้ชายจิ๋วเข้าบ้านข้าใช่หรือเปล่า แกล้งร้องเสียงแมวอะไร เจ้าพูดเรื่องอะไรเนี่ย คืนนั้นเผิงเกิงบอกว่าจะต้อนรับพี่น้องไม่มาหาข้าถ้าไม่มีคนตั้งใจใส่ร้ายเขาจะมาแบบนั้นได้ยังไง บอกข้ามานะเจ้าเป็นคนทำเจ้าเป็นคนวางแผนใช่ไหม ข้าทำมีอะไรไหมข้าจะให้ไฉจิ๋วตาย ให้มันถูกสับเป็นชิ้นๆเอาศพไปทิ้งแม่น้ำ รู้ไหมที่เจ้าทำแบบนี้ ไม่เพียงใส่ร้ายไฉจิ๋วเจ้ายังทำร้ายข้าด้วย ข้าทำร้ายเจ้าที่ไหน ข้าบอกเผิงเกิงว่าไฉจิ๋วปีนเข้าบ้านเจ้า มันจะข่มขืนเจ้า มันไม่เกี่ยวกับเจ้า จะเป็นคนถูกทำร้าย คืนนั้นโชคดีที่ข้ากับไฉจิ๋วยังไม่มีอะไร ไม่งั้นแล้วก็คนที่ถูกสับเป็นชิ้นๆต้องเป็นข้าแน่ จะเสียงดังสิ เดี๋ยวคนอื่นจะได้ยิน เจ้าเนี่ยไม่เคยสนใจความเป็นความตายของข้าเลย ให้ถัง คนคนนั้นมันไร้ค่าไฉจิ๋วต่อต้านข้ายังไม่เป็นไร แต่มันทำร้ายเจ้า ทำร้ายผู้หญิงที่ข้ารัก ข้าไม่ยอม ไม่มีใครอดทนได้หึให้ถัง กว่าเราจะได้พบกัน ต้องอยู่อย่างมีความสุข จริงไหมให้ถัง อย่าโกรธข้านะ ดื้อนี่พี่น้องทุกคนพี่น้องทุกคน ขอบคุณที่ให้กำลังใจ สนับสนุนข้าใช้จิวถ้วยนี้ดื่มเพื่อพวกเจ้า มา
2แล้วนะเริ่มมึน พรุ่งนี้ข้าจะไปแล้ว ไม่เจอพี่น้องชิ่งฟงเหนียน นะ แต่ก็ดีนะวันหลังเมาพูดอะไรก็ได้ ไม่ต้องกลัวพูดผิด จะได้ไปทำให้หูหยินสี่โกรธจริงไหม ใช่วันนี้เต็มที่ไม่เมาไม่กลับ มา เดิม3แล้วนะ นี่ เอ้ย พี่น้อง เริ่ม แต่เข้าว่า เออ ต่อไปพวกเจ้า อย่าดื่มมากนะถ้าพวกเจ้าเมา เออ ก็จะช่วยหูหยินสี่ทำงาน เริ่มเมา จริงไหม จริง นี่ จริงเหมือนกัน จำไว้ ฮะ จำไว้ในใจนะ พวกเจ้าเป็นคนของหูหยินสี่ ใช่ ต้องพยายามให้เต็มที่ ช่วยหูหยินสี่ดูแลร้านข้าวสาร ดูแลให้ดีให้ดีที่สุด รู้ไหม ได้ได้ แล้วพี่ใช้จิ๋วพูดคำไหนคำนั้น ใช่เดินในน้องที่ดื้อ ชามที่ 4 ไทจิว ขาเริ่มปิด หูหยินสี่ ผู้หญิงสี่ หูหยินสี่ท่านมาได้ยังไง คุณงานบอกว่ามีงานเลี้ยงส่งเจ้า ทำไมไม่เชิญข้าด้วยล่ะ ไม่ได้เป็นเจ้านายลูกน้องก็เป็นเพื่อนกันได้ ครับเชิญนั่งครับเร็วๆเพิ่มถ้วยชุดหนึง ไม่ต้องหรอก ได้ ข้าจะรีบไปดูเท่าแก่ อันนี้เงิน100น้ำใจเล็กน้อย เจ้าเก็บไว้ ไม่ได้หูหยินสี่ข้ารับไม่ได้ ต้องกลับบ้านจะได้ซื้อของฝาก ไม่ครับไม่ครับไม่ได้ครับข้ารับเงินท่านไม่ได้คือว่ายายสีสั่งไว้ การเป็นเพื่อนมีกฎ4 ข้อ ใช่ใช่ 1. อย่าแย่งกันหาเงิน 2. ห้ามเกี่ยวข้องกันเรื่องการเงิน 3. มีของดีต้องแบ่งเพื่อน ใช้จิวมักมีเหตุผลมากมาย มีของดีต้องแบ่งเพื่อนใช่ไหม อันนี้ เอา ข้าวสารไข่มุกถุงนี้เจ้าเอาไปด้วย ของฝากให้ยายสี่ ดี ขอบคุณหูหยินสี่ คุณชายรอง ทำไมมีอะไร อ๋อ ท่านโกหก หลอกท่านแม่ว่าจะมาดูไร่นาที่ว่าจะซื้อที่แท้ก็แอบมานั่งหลับ ข้าแอบตอนไหน ข้ามาเยี่ยมท่านตา ข้าหลับตาเพราะคุยกับท่านอยู่ อ๋อ นี่สุสานของท่านตาท่านเหรอ สุสานจีนหนาหลินกงสามมีด ว้าว หลิวสามมีด ฉายาท่านตาของท่านคือสามมีดเหรอ ก็ใช่นะสิ เมื่อก่อนท่านเป็นหัวหน้าหมู่บ้านที่เก่งมาก คนเลวยังต้องกลัว เจ้าคนเลวรังแกคนอ่อนแอจะฆ่าด้วยมีดเล่มแรก เจ้าคนอกตัญญูจะฆ่าด้วยมีดเล่มสอง โอ้ ถ้าหากว่าเจอ พี่เจิง ทำเสียงนี่กับผีเข้า ข้าเป็นท่านตาของเจ้า ตายแล้ว10 กว่าปี ไม่ใช่เสียงผีจะเป็นเสียงอะไร เจ้าเป็นท่านตาข้าเหรอ พี่เจิง อย่าทำให้ท่านตาผิดหวัง ท่านตาฉายาสามมีด เจ้าฉายาซานโซ่หมายถึงเจอเรื่องไม่ดีให้ถอย เจอคนเลวรังแกคนอ่อนแอให้ถอยและแอบซ่อนตัวถ้าเจอปัญหาอะไรเจ้าก็ เดี๋ยวก่อน เจ้าเป็นท่านตาข้าเหรอ ใช่ ข้าคือหลิวสามมีด แหมดีจังเลยหลานคิดถึงท่านมาก มาขอกอดขอจุ๊บหน่อย อย่าทำมาบ้า ท่านตา ท่านทำเสียงผู้หญิงได้ด้วยเหรอ นี่ ท่านตาของท่านออกไปแล้ว ผีเข้าก็เป็นอย่างนี้แหละ ผีเข้าเป็นแบบนี้เหรอ เขาบอกว่าถ้าผีเข้าต้องบีบนิ้วกลาง มาข้าจะบีบให้เจ้า ได้เหรอเฮ้ยลามก ยิงกลุ่มๆอยู่เล่นไม่รู้เรื่อง ยายสี่กินกลับด้วยอย่ากินแต่ข้าวเปล่า ใช้จิว เหรอ ข้าวสารที่หูหยินสีให้มาเป็นข้าวอะไร ข้าไม่เคยได้กินข้าวที่ทั้งนุ่ม แล้วก็หอมเช่นนี้ เขาเรียกว่าข้าวสารไข่มุก อ๋อ ถ้ายายชอบกินก็กินเยอะๆนะ พอแล้วเอาเถอะ ไม่ต้องเจ้ากินเธอกินเยอะๆพอแล้ว เจ้าต้องตั้งใจช่วยหูหยินสีทำงานให้ดีๆนะ ยายสี่คืองี้นะร้านข้าวสารร้านอื่นจะจ้างข้าไปช่วยงาน ได้เงินเยอะกว่าตำแหน่งก็สูงขึ้นข้ากำลังคิดว่าควรจะไปมั้ง โธ่เอ้ยข้านะ เป็นยายแก่บ้านนอกไม่รู้เรื่องอะไร จะตัดสินใจเองเถอะนะ แต่ว่าฟังจากเจ้าเล่ามาหูหยินสี่เป็นคนดี จริงสิข้าเก็บหนูนาตากแห้งเอาไว้ เจ้าอย่าลืมเอาไปฝากหูหยินสี่ให้ท่านลองชิมเผื่อท่านจะชอบนะ อ๋อ
บ้านเจียง อูซีบ้านเจียง มีเรื่องอะไรอยู่ๆให้รีบมาเนี่ยมีเรื่องอะไรกันนะอยากจะรู้จังเลยมีเรื่องอะไร ฟังก่อนแล้วกันอุ๊บปั๊บ เท่าแก่ทุกท่าน ฮะ โอ้โห ยิ ยิ น น ดี ซีโอ้โหยินซี ยังไง รีบเรียกพวกเรามา มีเรื่องอะไรเหรอ คืองี้ค่ะเท่าแก่ทุกท่านถ้าอยากถามทุกท่านว่าช่วงนี้ได้สังเกตไหมว่ามีตั๊กแตนเช่นนี้เยอะมากเลย อ๋ออ๋อที่แท้เพราะตะกะแตนตัวนี้ คิดว่ามีเรื่องใหญ่อะไร ท่านเพิ่งมาอูซีก็เลยไม่รู้ แต่พวกเราได้ชินแล้ว ใช่แล้ว ช่วงนี้ของทุกปีพวกมันจะบินไปบินมาแถวๆนี้ไม่ต้องห่วงหรอก ใช่ใช่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญ มา หา เยอะหน่อย ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา แต่ข้าว่าทุกท่านอย่าเพิ่งวางใจ วันก่อนข้าออกไปดู ถามชาวนาเขาบอกว่าช่วงนี้จะมีตั๊กแตนสีเหลืองออกมา แต่ว่าปีนี้จะมีตั๊กแตนพวกนี้ ซึ่งที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เห็น จริงเหรอหูยินสีขอข้าดูหน่อย ไหนดูสิโอ้ อ่ะ ฮะเฮ้ย อูซีเมื่อ10 ปีที่แล้วโรคภัยแมลงเกิดจากตั๊กแตนตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ ฮะเอ๊ะ ครั้งนั้นใช่แล้ว ปีนั้นพืชไร่ทั้งหมดที่เจียงซู ถูกตั๊กแตนพวกนี้กินจนหมดเลย จริงด้วย ตัวนี้ไม่ได้เจอตั้งหลายปีแล้วนั่นนี่ หายไปนาน ข้าจึงเชิญทุกท่านมาเพื่อปรึกษาเรื่องนี้ นับตั้งแต่อาทิตย์นี้ งดส่งข้าวสารไปที่เมืองอื่น เก็บข้าวสารไว้เพื่อเหตุฉุกเฉิน มันจะดีเหรอหูหยินสีพวกเราต้องค้าขายกัน เข้า นะ ว่าท่านกังวลเกินไป ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดโรคภัยแมลงต้องมีครบ3 ข้ออ ม ข้อแรก ปีที่แล้วจะต้องแห้งแล้งมาก ใช่ ข้อที่2หน้าหนาวปีที่แล้วจะไม่หนาวมาก ใช่ใช่ และข้อที่3ต้องมีฝนตกทุกทั้งเดือนถึงจะเกิดโรคภัยแมล เออง จริง ใช่ จริงด้วย ใช่ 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 ใช่ใช่ โอ้ยินซี2 ปีก่อนไม่มีเรื่องเช่นนี้ แต่ว่า2 วันนี้ฝนตกหนักมาก เรื่องนี้ข้ายังคิดว่าการส่งข้าวสารต้องระงับไว้ก่อน แหม ผู้ยินสีเราเซ็นสัญญากับลูกค้าแล้ว ใช่ แต่ตะกะแตนไม่กี่ตัวทำผิดสัญญาจะเสียหายมาก ใช่ใช่เสียหายหนักมากทำไม่ได้ พวกท่านคิดไหมว่าถ้าเกิดโรคภัยแมลงขึ้นมา มันจะเป็นยัง โร ไง คภัยแมลงต้องมีสาเหตุ3 ข้อ ตอนนี้ไม่มีเลย ไม่ สั มี ก สัก ข้ ข้ อ อเลย อืม แบบเนี้ย ก็ ไม่ พู มี ด สักข้อย าก ท่านแม่ปล่อยผู้หญิงคนนั้นพูดเหลวไหลทำไมท่านไม่ตอบโต้ อีกหน่อยนางก็จะยิ่งใหญ่เหมือนท่านพ่อ เจ้าก็เป็นซะแบบนี้ใจร้อนโกรธง่าย เมื่อไหร่จะฉลาดสักทีล่ะฮะ เราต้องดูสถานการณ์ ค่อยก้าวเดินก้าวที่2 แล้วก้าวแรกเราต้องเดินยังไงอะพี่ใหญ่ ก้าวแรกเรายังไม่ต้องทำอะไรจำ2 คำของข้าไว้ ทุกเรื่องที่ผู้หญิงคนนั้นเห็นด้วย เราจะคัดค้านเรื่องที่เขาคัดค้านเราจะเห็นด้วย แค่เนี้ย ตอนนี้ไฉจิวกับปี้เจิ้งก็ไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นเสือกระดาษ ฮะถ้านางตัดสินใจผิด ฝ่ายคัดค้านอย่างเราก็จะมีผลงาน ถึงนางตัดสินใจถูกก็ไม่มีใครเข้าข้างเสียเวลาเปล่า สุดท้ายนางก็ผิด พี่เหวินเมื่อกี้แม่เข้าไปดูท่านพ่อ เห็นเขาขยับนิ้วมือ อีกไม่นานก็คงจะฟื้น เจ้าอย่าออกนอกบ้าน อยู่ดูแลเขา เพราะอะไรท่านแม่ ป้องกันไว้ตอนท่านพ่อเจ้าฟื้นขึ้นมา อย่าให้เขาคิดว่าตอนที่เขาหมดสติเจ้าไม่ได้ทำอะไรทำแค่แย่งกุญแจห้องบัญชี เข้าใจไหม อ๋อ เข้าใจครับ นี่ พวกเจ้าทำอะไรอะโอ้นานแล้วท่านพี่ยังไม่ฟื้นข้าก็เลยไปเอาโคมไฟอายุยืนที่วัดมาให้ท่านพี่ พวกเราคิดว่าจะทำพิธีให้ท่านพี่ ปล่อยเต่าเงิน1,000 ตัว วันก่อนข้าไปถามหมอโอหยางแล้ว เขาบอกให้ทำในสิ่งที่ท่านพ่อชอบข้าจึงให้นักดนตรีมาเล่นดนตรีให้ท่านพ่อฟัง เล่นวันละ5 ชั่วโมง ถ้าเจ้าไม่ชอบก็ไปนอนห้องอื่นสิ โจกวง ครับ เจ้ายืนเซ่อทำไม คือ ขยับ ว่า มาทางนี้หน่อย อ๋อ โคมไฟอายุยืนต้องอยู่ใกล้ๆนายท่านรู้ไหม ครับรีบขยับเข้าไปสิ อืม เดี๋ยวครับ น
ปีเสือเดือน 7 วันที่ 18 เป็นวันที่คนทั้งอูซีโชคร้ายที่สุด จะทำยัง ทำ ไง ไมมันเยอะขึ้นมากเลย ปวดท้องไปหมดแล้วเนี่ย มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทำยังไงดี เนี่ย ไม่จะหาวิธีไหน มาก ท่านว่ายังไง จริงๆเยอะ เท่าแก่ทุกท่าน ขอโทษด้วยที่ให้รอนาน สีแล้ว มากันครบหรือยังคะ ครบแล้วครบแล้ว ผู้หญิงสี่ถึงท่านไม่เรียกพวกเรามา พวกเราก็จะต้องมา ใช่ ครั้งนี้ข้าคิดผิดจริงๆตะกแตนเยอะขึ้นเรื่อย โอ้ ๆหูซีอาจมีโรคภัยแมลง ใช่ ใช่แล้วเป็นภัยพิบัติที่ใหญ่มากเลย หูหยินสีตอนนี้ท่านเป็นราชาข้าวสารแทนเท่าแก่เจียง ตอนนี้พวกเราทำตามชิงฟงเหนียน ใช่ใช่ ถ้าท่านมีวิธีอะไร พวกเราก็จะทำตามท่าน จริงด้วย ใช่แล้ว ใช่ ใช่ ท่านมีวิธีอะไร ห้า ห้าม ม ส่ ส่ ง ง ข้า ข้าวออกนอกเมืองใช่ไหม ใช่ ที่เชิญทุกท่านมา เพราะจะคุยเรื่องนี้ อ๋อ ทุกท่านมาพร้อมหน้า เรามาช่วยกันหาทางแก้ปัญหาเถอะ ข้าแนะนำว่าเราต้องทำเหมือนกัน ทุกร้านห้ามขายข้าวสารเกินวันละ 20 ชั่งนี่ แล้วก็ต้องกักเก็บข้าวสารเอาไว้นะเพื่อเกิดเหตุแต่ข้าคิดว่าต้องเตรียมพร้อม2 ทาง ทางที่1ทำตามเท่าแก่จง อีกทางหนึ่งจัดพิธีใหญ่บูชาเทวดา ให้ท่านช่วยคุ้มครอง ช่วยปัดเป่าเพศภัยออกไป พวกเราจะได้ปลอดภัยยังไงเราดีดีดี แล้วจะได้ผลเหรอฮะ เท่าแก่ฟังข้าก่อน เรื่องทำพิธีมันไร้ประโยชน์ อ่ะ ตอนข้ายังเด็ก มีคนแก่บอกว่า เขามีวิธีแก้เรื่องนี้ คนที่บอกอายุเกือบ100 ปี อ๋อเร็วเร็วรีบบอกมาเลย วิธีที่ว่าก็คือ ฮะ เราต้องไปจับไก่ทั้งอูซีมาให้หมด เอาไปปล่อยในนา เพราะว่าไก่ชอบกินตั๊กแตน วิธีนี้จะได้ผลเหรอฮะฝูงตั๊กแตนมันมามืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยนะ ใช่ แล้วต้องมีไก่มากมายแค่ไหนอะถึงจะกินตั๊กแตนพวกนี้หมดอะ ใช่ใช่ ก็เผลอไก่โดนตั๊กแตนกินน่ะ ทุกท่านคุณชายใหญ่ วิธีนี้ข้าเคยได้ยินคนแก่พูดถึงเหมือนกันนะ แต่ว่าทั้งอูซีอย่างมากมีไก่ไม่เกิน10,000 ตัว ใช่ใช่ใช่ ใช่ ลุงเสียงฟ้า ถ้าไก่ทั้งอูซีมีไม่พอ แล้วก็หาเพิ่มที่อีซิงก็มี ถ้ายังไม่พอก็ไปซื้อที่ซูโจ ถ้ายังไม่พออีก ก็ไปซื้อที่เศร้าซิงดีไหมไม่น่าจะมีปัญหา ได้เดี๋ยวข้า ใช่ มีเงินสักอย่าง ไม่งั้นก็ให้เรือพี่ชายข้าขนไก่มาส่งให้ก็ได้ ใช่ อืม คุณชาย วิธีนี้ข้าก็เคยได้ยิน แต่ไม่เคยมีใครเอามาทำไม่รู้จะได้ผลไหม ต้องแก่เฉิน ถ้ามีตั๊กแตน1,000,000 ตัว แล้วก็หาไก่มา100,000 ตัว ไก่1 ตัวกินตั๊กแตน10 ตัว แค่นี้ก็ได้ผลแล้ว น่าคิด ผู้หญิ น่าง คิด สี มันจะพอเป็น ท่าน ไป คิดว่า ได้ ยัง ไง ไง อ๋อขอโทษที ข้ามีธุระด่วนขอตัวเดียว ค่อยกลับมาคุยใหม่นะ ได้ เยว ก็ได้ เยว ค่อยคุยก็ได้ เอาว่าต้องทำทั้ง3 ทางนะถึงจะเห็นผล ทั้งงดสาร ได้เลย ข้าวบูชาเทวดา โอ้ ไล่ไก่เข้าในนาทำสามวิธีเลย โอ้ ก็ต้องได้ผล เรื่องใหญ่นะเนี่ย ใช้จิ๋ว ผู้หญิงสี่ ไม่ต้องเกรงใจตามสบาย ครับ เจ้าบอกว่าหลังกลับบ้านจะไปที่บ้านซา แล้วทำไมกลับมาอีกล่ะ คือว่ายายสี่บอกว่าขอบคุณข้าวสารไข่มุก ยายสี่จึงฝากให้ข้าเอาหนูนาตากแห้งไหมาให้ท่านลองชิม อ๋อยายสี่ทำไมต้องเกรงใจด้วย ฝากขอบคุณนางด้วยนะ ผู้หญิงสี่ครับ ตอนขากลับระหว่างทางข้าเห็นตั๊กแตนเยอะมาก โรคภัยแมลงต้องเกิดแน่ๆท่านต้องเตรียมตัว ใช่เพราะเรื่องนี้แหละข้าปวดหัวมากเลย ใช้จิว ครับ มีคำแนะนำอะไรบ้างไหม แนะนำยังไง ข้าจะแจ้งชาวนาให้เก็บเกี่ยวพรุ่งนี้ ชิ่งฟงเหนียนเป็นราชาข้าวสาร ชาวบ้านกับเท่าแก่ทุกคนจะต้องทำตามเรา เก็บเกี่ยวตอนนี้เมล็ดข้าวยังสุกไม่เต็มที่ ข้ารู้ แต่ว่าใกล้จะเต็มที่แล้ว ถ้าฝูงตะกแตนมาก็ไม่เหลืออะไรเลยนะ ผู้หญิงสี่พูดตรงๆนะ ถ้าถามความเห็นข้าเรื่องนี้ข้าไม่เห็นด้วย เพราะอะไร ง่ายมากเลย เรื่องนี้คิดง่ายๆ เหมือนเล่นการพนัน ท่านชนะแค่ไม่เท่าไร ถ้าแพ้แทบหมดตัว แล้วท่านจะเสี่ยงทำไม เจ้าจะให้ข้านั่งอยู่เฉยๆเหรอ เดี๋ยว ด้วยเพราะว่า โรคภัยแมลงคือภัยพิบัติท่านนั่งอยู่เฉยๆก็ไม่มีใครว่าไม่แพ้ด้วย แต่ถ้าท่านลงมือแล้วท่านแพ้ทุกคนจะโทษท่านทำให้พวกเขาเสียหาย คนทั้งโอซีจะเห็นว่าท่านเป็นศัตรูที่สำคัญ พูดผีปีศาจพวกนั้นก็จะเล่นงานท่าน ท่านก็จะแพ้จนหมดตัว ไทจิว ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวข้าจะออกไปคุยกับพวกเท่าแก่เฉิน
วันหน้าถ้ามีเวลาก็มาเยี่ยมชิ่งฟงเหนียนบ้างหึ คุณหญินสีท่านเชื่อข้าเรื่องที่ข้าบอกข้าพูดจริง ๆ ท่านจะเสี่ยงไม่ได้ อืม เอายังไงดี ทำไงดี วิธีของข้าดีที่สุด ที่ไหนดี เท่าแก หลายวิธีแล้วเกิน เอางี้ สับสน หลังจากข้าได้ไก่มาแล้วขังให้มันหิว เห็นตะกแตนมันจะกินจนหมด เห็นด้วย เห็นด้วยนะเห็นด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย หัวเสนั่นเนี่ยนะ คุณหญินสี เดิมที่ข้าสงสัย วิธีเอาไก่มากินตะกแตนจะได้ผลไหม ได้ฟังคุณชายเจียงพูด ไม่มีปัญหา ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าตัดสินใจว่า พรุ่งนี้จะเก็บเกี่ยวไร่นาที่เป็นของชิ่งฟงเหนียน อะไรนะ ไม่นะ แกเถิด ได้ พวกแก มันจะได้ หวังว่าพวกท่านจะทำตาม ถ้าจะยากนะ ไม่ข้าวยังสุกไม่เต็มที่เลย ข้าวยังไม่แก่เลย ไร้สาระ ฮะ ข้าคัดค้าน เจ้ากำลังทำให้เสียหาย ชิ่งฟงเหนียนเสียหายย่อยยับ ข้าคัดค้าน เป็นเพราะเจ้าแค้นชิงฟงเหนียนใช่ไหม ต้องการทำให้พังพินาศข้าคัดค้าน ผู้หญินสีท่านทำเช่นนี้ข้าก็คัดค้าน เท่าแก่เฉิน พรุ่งนี้เราจะรีบลงมือเก็บเกี่ยวกัน เท่าแก่ทุกท่าน หวังว่าทุกท่านจะรีบตัดสินใจ เพราะว่าภัยพิบัติครั้งนี้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เท่าแก่ทุกคนพรุ่งนี้ข้าจะไปนา บอกชาวนาห้ามเก็บเกี่ยว อ๋อ ผู้หญินสีพรุ่งนี้ข้าจะสั่งลูกน้อง ไม่ให้ฟังคำสั่งของท่านพวกเรากินข้าวชิ่งฟงเหนียน จะไม่ทำเรื่องที่ผิดต่อชิ่งฟงเหนียน เท่าแก่ทุกท่าน พวกท่านเคยผ่านเรื่องเลวร้ายแบบนี้มาแล้ว ในท่านเจียงถึงตอนนี้ก็ยังเสียใจ ที่ตอนนั้นไม่รีบตัดสินใจ เพราะอูซีเกิดภัยนี้ ชาวบ้านต้องอดอยากไป3 ปี ผู้หญินสีไม่ว่ายังไงข้าจะไม่ทำตามคำสั่งท่าน ถ้าท่านไม่พอใจ ท่านก็ไล่ข้าออกได้เลย ลุงเสียงฟ้าเจะอยู่ที่นี่ไม่มีใครกล้าไล่เจ้าออก เจ้าเป็นคนเก่าคนแก่ ถึงไล่ทุกคนออกหมด แต่เจ้าจะต้องอยู่ ข้าพูดคำไหนคำนั้น พี่ใหญ่ ท่านลืมแล้วเหรอ ข้ารับผิดชอบชิ่งฟงเหนียน ทุกเรื่องข้าตัดสินใจ เจ้ารับผิดชอบเกิดอะไรขึ้นเจ้าก็รับผิดชอบ ใช่ ข้ารับผิดชอบ ทำไมเกิดภัยพิบัติ เจ้าทำให้คนทั้งอูซีต้องเสียหาย เจ้าต้องลาออกจากหน้าที่ เอากุญแจห้องบัญชีคืนมา คืนอำนาจมาให้หมดใช่ไหม ใช่ เรื่องทั้งหมดข้าเป็นคนรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ลองกันเองแล้ว แตก แย่แน่เลย แล้วจะใช้วิธีไหนแก้ปัญหาแล้วเนี่ยแตกแยกการข้อสรุปแล้วยังไง ได้แล้วเนี่ย ผู้หญินสี เอ๊ะใช้จิวเจ้ายังไม่กลับเหรอ ผู้หญินสีถ้าท่านอนุญาตข้าขออยู่ที่ชิ่งฟงเหนียน เพื่อช่วยท่านแก้ปัญหาถ้าพูดผีปีศาจพวกนั้นไม่ให้ชาวนาไปเก็บเกี่ยวข้าจะไปหาลูกน้องที่โกดังข้าจะไปหาคุณชายรองจะขอให้พวกเขาช่วย ถ้าคนเก็บเกี่ยวไม่พอข้าจะลงไปช่วยเก็บเกี่ยวเอง ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ เพราะข้ารู้ว่า คนที่ทำผิดฟ้าดินไม่ยอมรับ คนเราอย่าคิดแต่เพื่อตัวเองข้าใช้จิวมีชีวิตอยู่ได้เพราะเจอคนคนหนึ่งผู้หญินสีตั้งแต่วันนี้ข้าจะกลับมาเป็นคนของท่าน เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ใช้จิว วันหลังเจ้าอย่าพูดแบบนี้ได้ไหม มันซึ้งเกินไป ท่านให้ข้าเดินข้าก็เดิน ให้ข้ายืนข้าก็ยืน ไม่ให้ข้าซึ้งข้าก็ไม่ซึ้งไม่มีปัญหา ปีเจิงขอโทษที่ตอบจดหมายเจ้าช้าจำได้ไหม10 กว่าปีก่อน ที่อูซีเกิดภัยแมลง ซึ่งมีเหตุหลายอย่างที่แสดงว่าจะเกิดภัยอีกครั้ง แถมยังจะรุนแรงกว่าเก่า แต่ว่าข้าตัดสินใจแล้วให้ชาวนารีบทำการเก็บเกี่ยวเพราะปล่อยไว้ยิ่งเสียหายขึ้นเก็บเกี่ยวฝนตกหนักพี่ใหญ่สั่งลูกน้องไปขัดขวางเรา โชคดีที่มีใช้จิ๋วเขาไปขอให้อาติงอาซึงและลูกน้องที่โกดังมาช่วยต้านไว้ จากนั้นจึงได้เก็บเกี่ยวกัน ปีเจิ้งข้าไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย การรอคอยมันแสนทรมาน ฝูงตั๊กแตนมันจะมาไหม หลังฝูงตั๊กแตนไปแล้วพวกเราจะพ้นภัยไหม ถ
ถ้าฝูงตะกะแตนไม่มาข้าต้องคืนอำนาจ แล้วชิ่งฟงเหนียนจะเป็นยังไงต่อไป 2 คืนแล้วที่ข้านอนไม่หลับข้ามองที่ท้องฟ้าข้าเชื่อว่าระหว่างฟ้ากับดินมีเทพครอบคลุมเมื่อคิดเช่นนี้ข้าก็รู้สึกเบาใจ ฟ้าบอกข้าว่าเจ้าพยายามทำดีที่สุดก็พอ ส่วนเรื่องอื่นเป็นหน้าที่ของข้าอีเจิ้งเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราจะต้องผ่านไปได้เจ้าจำไว้พวกเจ้าต้องระวังด้วยเพราะถ้าเกิดภัยแมลงผลกระทบไม่ใช่แค่อูซีอาจกระทบถึงบ้านเกิดของเจ้าถ้าท่านพ่อของเจ้าฟื้นข้าจะเขียนจดหมายมาบอกทุกคนรักษาตัวด้วยแม่สีเป่าชี้ คุณชายรอง วันนี้ข้าดวงดีมากเลยพรุ่งนี้เราได้กันหมายเลยนะ หูหยินสามมือขึ้นมากเลย จดหมายแม่สี่เหรอลูก ท่านแม่ หืม พรุ่งนี้ข้าจะกลับอูซี ฮะท่านพ่อฟื้นแล้วเหรอ ยังไม่ฟื้น อูซีจะเกิดภัยพิบัติ แม่สีกังวลจะนอนไม่หลับ ใช้จิ๋วอาติงอาเซิง ทุกคนไปช่วยแม่สีกันหมด เจ้ารับปากแม่ว่ายังไง ท่านแม่ ใช้จิ๋วเป็นคนนอกเขายังช่วยชิงฟงเหนียนข้าเป็นคุณชายรอง แต่กลับหนีมาเล่นอย่างสบายใจไม่ได้ เจ้าตอบข้า เจ้ารับปากข้าไว้ว่ายังไง แม่สีพูดถูก ชิงฟงเหนียนไม่ใช่ร้านอาหารร้านเสื้อผ้า เป็นร้านค้าข้าว เกี่ยวข้องกับความสุขของชาวบ้าน มีแม่คนไหนบ้างไม่คิดเพื่อลูก ถึงข้าจะเห็นแก่ตัวข้าก็ไม่ได้ผิดต่อใคร ผู้หญิง3คุณชายรองอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ หูหยินสามพวกท่านแม่ลูก มีเรื่องอะไรที่ปรึกษากันไม่ได้ ท่านแม่ ข้ามีความจริงจะบอกท่าน ที่ข้าบอกแม่ข้าโกหก ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ ข้ามาส่งแม่ก็จะกลับ ฮะ คุณชายรองพูดอะไรนี่ท่านแม่ของท่านนะค่อยๆพูดกันสิ กลับไปเพื่ออะไร จะไปแย่งมรดกกับเขาเหรอ หรือแย่งกุญแจห้องบัญชี เจ้ามันเลวเหมือนพวกเขา ข้าขอร้อง เจ้าอย่าร้ายเหมือนพวกเขาได้ไหม ท่านแม่ ข้าจะไปช่วยชิงฟงเหนียนสู้กับภัยแมลง เจ้าไปแล้วจะไม่มีภัยงั้นเหรอ เจ้ากลับไปก็สามารถฆ่าฝูงตะกะแตนได้ใช่ไหม ลูกชายข้ามันเก่งตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนี้แม่สีต้องการให้คนช่วย แม่สี่ข้าต่างหากที่เป็นแม่ของเจ้า ไม่ใช่นาง แล้วชิงฟงเหนียนใช่บ้านของแม่ไหม คุณชายรอง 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 ผู้หญิง3คุณชายรองหายโกรธแล้วค่ะ หวังว่าท่านยังโกรธ ก็เลยให้ข้ามาขอโทษท่านแทน ข้าเข้าใจความรู้สึกเขา ข้าไม่โกรธเขาหรอก มา นั่งลง ผู้หญิง3คุณชายรองเป็นลูกกตัญญู กลับมาถึงรีบพาท่านไปเยี่ยมญาติเยี่ยมพี่น้อง ดูมีความสุขคุยเล่นสนุกกับทุกคน แต่ที่จริงเขาเสแสร้งทำคงไม่มีความสุขหรอก ชิวหมิน ถ้าเขากลับอูซี เจ้าไปกับเขาได้ไหม ช่วยข้าดูแลเขา ผู้หญิง3ท่านไม่กลับกับคุณชายเหรอ เขาไม่กลับ กลับไปก็เป็นภาระให้เขา เดี๋ยวพี่ใหญ่พี่รองจะหลอกใช้ข้าอีก น้องสี่จะเพิ่มศัตรูเปล่า แต่ท่านต้องอยู่ตัวคนเดียว ๆไม่เป็นไร บาดแผลแม่เจ้ายังไม่หาย มีแม่เจ้าอยู่เป็นเพื่อนข้าไม่เป็นไรหรอก ไปเถอะ ท่านแม่ลาก่อน นี่เจ้า ระวังตัวด้วยนะ อย่าลืม ช่วยงานแม่สีให้ดีๆนะลูก ข้ารู้แล้ว ท่านแม่ดูแลตัวเองด้วย ชิวหมิน เจ้าจำไว้นะ ไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรต้องยืนอยู่ข้างหูหยินซีเจ้าจำไว้ต้องเชื่อฟังหูหยินซี ข้ารู้แล้วแม่ แม่ดูแลตัวเองด้วยนะ ผู้หญิง3ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อ๋อ มือเป็นระวิงไม่ได้พักเลย คนเร่งมือหน่อย ฟ้าจะสว่างแล้ว นี่พี่ฉายจิ๋วบอกพวกเราหน่อยได้ไหมทำไมกลางคืนดึกดื่นแล้ว
เรียกพวกเรามาทำหลังคาโกดัง ใช่ มีเรื่องอะไรพี่บอกได้ไหม เรื่องนี้ข้าพูดกับพวกเจ้าแล้ว บอกไม่ได้จริงๆผู้หญิงสี่สั่งให้ข้าทำก็ทำข้าจะบอกพวกเจ้าอีกครั้ง เรื่องนี้ต้องเป็นความลับ เรื่องเป็นเรื่องตายพูดไม่ได้ มันเป็นความลับเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว พี่ชายจิ๋วเราเป็นห่วงหูหยินสี่ถ้าฝูงตะกแตนไม่มาหูหยินสี่ไม่รู้จะอธิบายยังไง เฮ้ยไม่ต้องคิดมาก คนเราจะมี10 ปีสักกี่ครั้งเราทำงานกับผู้หญิงสี่ทำให้สะใจไงทำให้สนุกจริงไหมเอาสิทำงานเร็วๆ สนุกใจ ๆปิงเอาไม้แผ่นนี้ให้ชิดไปเลย อืมพี่รอง วันนี้รีบกลับมาดูท่านพี่ ปกติเห็นกลับช้าถ้าว่าเจ้าคงงานยุ่งมากจิงฟงเหนียนคงขาดเจ้าไม่ได้ ท่านพี่เป็นไงบ้าง เมื่อกี้ท่านพี่เหมือนจะละเมอ มีเสียงงึมงำข้าอยากรู้ว่าเขาพูดอะไร แต่ว่าฟังไม่ชัด ดูอาการแล้วคงจะฟื้นเร็วๆนี้แหละเอ้ยข้าละเป็นห่วงเจ้า เมื่อกี้ข้าอยู่ข้างนอก พวกชาวนาชี้หน้าข้าแถมยังด่าข้าเขาว่าพวกชิงฟงเหนียนไม่มีใครเป็นคนดี พวกเจ้าทำให้พวกเราเสียหายมาบอกว่าตั๊กแตนนอนสักตัวก็ยังไม่เห็นมีพี่รอง ช่วยท่านพี่หน่อยได้ไหมเรื่องอะไรอ่ะ ถ้าหากวันหน้า ยืนยันได้ว่าข้าตัดสินใจผิดข้าจะไม่ดูแลชิงฟงเหนียน เจ้าจะใช้ตำแหน่งหูหยินรองดูแลชิงฟงเหนียนก็อย่าให้ปี้เหวินทำเรื่องตามใจอย่าให้กิจการของท่านพี่เสียหายหนองสี่ตั้งแต่เจ้าเข้าบ้านเจียงมาข้าได้เรียนรู้มากมายข้าไม่โง่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอย่าหวังว่าจะทำให้ข้ากับพี่ใหญ่แตกแยกกันได้พี่รองเจ้าเชื่อใช่ไหมว่าท่านพี่ไม่เคยรักเจ้าเลยใช่หรือเจ้าคิดว่าเขาจะมารักพยันกันผีอย่างข้างั้นเหรอสมุดบันทึกเล่มนี้ท่านพี่เขียนไว้ข้าเพิ่งจะหาเจอในนี้มีบันทึกเขียนถึงวันที่เสี่ยวอู่ลืมตาดูโลกถ้ามีเวลาก็ลองอ่านดูวันนี้เป็นวันที่โชคร้ายของคนในอูสีครึ่งเดือนที่ผ่านมาอากาศร้อนอบอ้าว หูสี่ ฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก นอนตื่นขึ้นมา เห็นท้องฟ้ามืดมิดเหมือนตอนกลางคืน ทุกคนออกไปดูข้างนอก เห็นในท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีดำพอดูให้ชัดๆมันไม่ใช่เมฆสีดำแต่เป็นฝูงตั๊กแตนเต็มท้องฟ้า ฟ้ากันแกล้งข้าวันนี้เผิงเจียวคลอดลูกชาย แย่แล้ว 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 มีอะไร นายท่าน หูหยินรอง ตำแหน่งของเด็กในท้องหูหยินรองไม่ตรงช่องคลอด อาจจะคลอดยาก ท่านรีบไปเชิญหมอไว้ก่อนจะดีกว่า นี่อากวง ครับ เจ้ารีบไปเชิญหมอ เจ้าเข้าไปก่อน นายท่าน แต่ว่าตอนนี้ข้างนอก ข้า คือว่า รู้ข้างนอก มั มีฝูงตั๊กแตน เจ้าบอกหมอว่าเงินเยอะเท่าไหร่เขาก็ยอมจ่าย รีบไป นายท่านข้าไม่ได้ เป็นยังไง เป็นยังไง แล้วหมอล่ะ ฮะ ข้าออกไปหน้าประตู ฝูตะกแตนบินมาชนเต็มหน้าทำให้ข้ามองไม่เห็นทาง อ๋อ ท่านหมอคงไม่ยอมมา แล้วจะทำยังไงล่ะ ใช่ ถ้าไม่มีหมอพี่รองจะอันตราย โดกวง เจ้าเตรียมครบเพลิง เสื้อกันฝนกับหมวก ข้าจะไปตามหมอ ข้าพาหมอมาแล้ว แม่ ท่านพี่ เดี๋ยวฟัง รีบพาหมอไปห้องเพิงเจียว ค่ะ เร็ว ที่สำคัญต้องรักษาหลานชายของข้า
ท่านหมอ เป็นไง เป็นไง ท่านหมอ เป็นยังไง เท่าแกเจียงอาการไม่ค่อยดี ไม่ว่ายังไงก็ต้องรักษาหลานชายของข้าไว้ ใช่ ท่านหมอต้องช่วยนะคะ แกเจียงข้าถามท่านคำเดียว ถ้าถึงเวลาสำคัญ แม่ลูกจะไม่ปลอดภัยทั้งคู่ ท่านจะให้รักษาชีวิตแม่หรือชีวิตลูก ไม่ว่าจะเป็นยังไง เจ้าไม่ต้องสนใจ รักษาชีวิตแม่ไว้ เสียวอู่ลืมตาดูโลก ท่านแม่ดีใจจนร้องไห้ ข้าดีใจจนร้องไห้เหิงเจียวคลอดลูกชายให้ข้าลำบากแสนสาหัส เกือบต้องเสียชีวิต บุญคุณของเขา ข้าจะขอจดจำ ข้าจะรักดูแลหูหญิงคนนี้ให้ดี